พายุได้ยินเสียงดินครับใส่ไงเลยครับโอ้คุมแล้วเดี๋ยวตัวเดียวนี่คุมแล้วขออย่าเก็บด้วยครับปลอดภัยไปก่อนเนาะโอ้ว่าอยู่ได้ยินเสียงดินรู้เรื่องครับกินเหลือก